นี้เรามาย้อมเย็นกันนะลายวีจ้ะก่อนอื่นก็เนี่ยเอาเสื้อชุบซิลิเกตปิดให้หมาดเลยนะแล้วก็เอาเสื้อมาทบนี่เอาทบแล้วเราก็วัดดูนี่นะเราในตรงกลางนี่ถ้ากลัวมันเลอะจะทำเป็นสีขาวถ้ากลัวมันเลอะก็หาถุงมาใส่ครอบอยู่ตรงนี้ไว้มันจะได้ไม่เลอะ
ไปเอาถุงกันเอาถุงพลาสติกมาหุ้มไว้นี้นะกันเลอะกันเลอะเนี่ยไปลงสีเลยลงสีน้ำเงินกันดูสีน้ำเงินกลับด้านถ้ายังน้ำพริกอะปุ๊บหน้านี้ต่อขวดมันรั่วนะเนี่ยสีไหลย่องเลยพลาสติกน้อยพันยาวไปหน่อยโอเคตรงนี้ โ
ดูสิเยอะเสร็จแล้วก็ใส่ถุงทิ้งไว้เช้าล้างก็พอดีกำลังดีเลยนี่สีเหลือใส่ไปโอเคแล้วเสร็จแล้วนะเดี๋ยวอันนี้เราก็ใส่ถุงเก็บไว้พรุ่งนี้ซักโอเคนะจ๊ะเสร็จแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันเสื้อสวยไหมคะ โอเคมาแกะกันนะคิดว่าจะสวยไหมสีตัวนี้มันวิ่งนะเกี้ยงๆหน่อยเกลี้ยงๆมันจะได้ไม่อยากให้มีสีหล่นลงมา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ